สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนของครูซันนี่นะครับในแบบฝึกหัดนี้นะครับนักเรียนเรายังคงอยู่ในเรื่องของเสียงตัวอักษรนะครับแต่เป็นประเภทตัวพยัญชนะนะครับในกิจกรรมนี้นะครับเราจะมาเรียงเสียงตัวอักษรใหม่นะครับตามเสียงที่ครูเจ้าของภาษาออกให้เราฟังนะครับก็จะเกิดเป็นคำใหม่นะครับเดี๋ยวครูจะทำข้อที่1นะครับเป็นตัวอย่างในแบบฝึกหัดนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนทำไปพร้อมกับครูเลยนะครับ ในข้อที่1ครับจะมีตัวอักษรให้มา3ตัวนะครับมีตัว N ตัว A และก็ตัว P นะครับครูจะให้นักเรียนฟังจากครูเจ้าของภาษา1รอบนะครับเพื่อให้นักเรียนเขียนเสียงตามที่ครูเจ้าของภาษาออกเสียงให้ฟังนะครับเดี๋ยวไปฟังข้อที่1กันเลยนะครับนักเรียน p a n เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนฟังครูเจ้าของภาษาทันไหมครับเสียงแรกนะครับนักเรียนที่ครูเจ้าของภาษาออกเสียงให้ฟังใน3ตัวนี้ครับเสียงไหนเป็นเสียงแรกคำตอบคือเสียงแรกคือ p คือตัว p นั่นเองนะครับส่วนเสียงที่2ครับใน3ตัวนี้คือตัวไหนครับตัว a ครับอยู่ที่เดิมไม่ได้ย้ายตำแหน่งนะครับออกเสียงเป็นแอะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับคือตัว n นะครับนักเรียน n ออกเสียงเนพอนำ3ตัวมารวมกันก็เป็นเพอแอเนแพนนั่นเองนะครับแปลว่ากระทะนะครับนักเรียนส่วนข้อ2ถึงข้อ12นะครับให้นักเรียนฟังแล้วก็เขียนเสียงตามที่นักเรียนได้ยินด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวเราไปทำข้อที่2กันนะครับนักเรียนพร้อมฟังไหมครับถ้าพร้อมแล้วครูจะเปิดให้นักเรียนฟังแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ h e n เขียนคำตอบได้เลยครับนักเรียนต่อไปครับข้อที่3ครับนักเรียน j g เขียนคำตอบได้เลยครับต่อไปครับข้อที่4ครับนักเรียน p e n เขียนคำตอบได้เลยครับต่อไปนะครับข้อที่5ครับนักเรียน t e n ต่อไปนะครับข้อที่6นะครับเราผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับนักเรียน f a t เขียนคำตอบได้เลยครับต่อไปนะครับข้อที่7ครับนักเรียน s n เขียนคำตอบได้เลยครับข้อต่อไปครับข้อที่8ครับ k a n ต่อไปครับข้อที่9 m o p ถัดไปนะครับนักเรียนข้อที่10ครับ h a t ต
ถัดไปนะครับ ข้อที่ 11 ครับนักเรียน P I G ข้อถัดไปนะครับ ข้อสุดท้ายคือข้อ 12 ครับนักเรียน J A M จบไปแล้วนะครับทั้ง 12 ข้อนะครับครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำเสร็จทั้ง 12 ข้อนะครับแต่ถ้าใครยังทำไม่เสร็จนะครับให้ย้อนวิดีโอของครูกลับไปดูใหม่นะครับแล้วก็ทำจนเสร็จนะครับแล้วก็ค่อยไปทำแบบฝึกหัดอื่นนะครับสำหรับกิจกรรมในการสอนของครูวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะครับนักเรียนสวัสดีครับ